เอาผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะยาอันตัวนี้นี่นะเฟอร์โตพลัสเฟอร์โตพลัสนี่นะแล้วก็ใส่มาแล้วใส่มาแล้วก็เห็นผลเนาะแล้วก็ผู้ใดสนใจนะก็โทรมาเบอร์โทร55729920ชื่อบุญเพ็งเด้ออยู่บ้านไหนเนาะอยู่บ้านหนองเข็งยืนยันว่าได้ใส่แล้วเห็นผลใส่ละนี่นะเห็นผลนี่ได้ของดีเอาลองเบิ้งของดีมีน้อยนี่นะแต่ว่าตัวนี้นี่บวงน้อยแต่ว่าพิษหายแหงสุดยอด